ส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาแอดในส่วนของคำสั่งเพียวลิ้นนะครับหรือแปรคงคาที่เราจะใช้สร้างตรงนี้นะครับมาเริ่มต้นนะครับโดยการที่เลือกที่ Ribbon นะครับ AST Model นะครับแล้วก็ Parametric Structure นะครับแล้วก็ที่นี่ครับ Pure Lint Spray นะครับ Select นะครับจากนั้นนะครับ Pick Start Point of First Pure Lint นะครับตัวแรกผมจะไล่จากด้านบนมาก่อนนะครับแล้วก็มาทางด้านนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็มาตรงนี้นะครับไล่ลาดลงมานี่จากนั้นนะครับให้เรากด apply นะครับแล้วก็ไล่ปรับค่านะครับตรงนี้ในส่วนของเช็คบอกเป็น equal spacing นะครับแล้วตรงนี้นะครับระยะนะครับ66แล้วก็ space ตรงนี้เท่ากับ4นะครับแล้วก็ space เว้นไว้1850นะครับตรงนี้50นะครับแล้วก็ชายคายื่นมา1000กระดานนี้1000นะครับแล้วก็เปลี่ยนเหล็กไปใช้เป็น UP 200นะครับแล้วก็ offset 165นะครับแล้วกด apply ครั้งหนึ่งนี่ครับจะมีแปรยื่นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยน material นะครับเป็น steel 43-2-45 นะครับ apply ครั้งหนึ่งทีนี้ก็ไปที่ brasses ครับตอนนี้นะครับก็ระยะ 7,500 นะครับแล้วก็เลือก brass rod เป็น dead single นะครับแล้วก็ระยะนะครับขึ้นออโต้ตามนี้ทีนี้ก็อาจจะเข้าไปดูที่ property นะครับจะเป็น brace property นะครับลองปรับค่าดูนะครับแล้วกดโอเคนะครับตรงนี้ทิ้งไว้ที่ default นะครับจากนั้นนะครับกดโอเคแล้วไปดูผลงานกันครับนี่ครับจะมีเพรสซิ่งและมีหลอดเกิดขึ้นตามนี้นะครับต่อไปนะครับที่เราทำซ้ำอีกด้านนึงนะครับโดยเริ่มจากการเปลี่ยนวิวนะครับไปที่NW Isometric นะครับ Not Waste นั่นเองนะครับแล้วก็ซูมนะครับซูมงานขึ้นมาเริ่มใหม่ครั้งนะครับที่ตรงนี้ Pure Lint นะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับให้แน่ใจว่าที่ Endpoint นะครับแล้วก็ดึงมาเข้า Endpoint อีกด้านแล้วก็ถัดมานะครับก็ดึงมาเข้า Endpoint ตรงนี้นะฮะเห็นพอยที่เป็นกับเส้นกริดไลน์นะครับทีนี้ผมก็มาดูค่านะครับตัวนี้ปรับเป็น66 4นะครับแล้วก็ตรงนี้1850ตรงนี้ยืดออกด้านละพันแล้วลองแอปพลายนั้นนะครับก็มาที่ race นะครับตรงนี้เลือกเป็นแบบ single นะครับแล้วก็คลิกที่บริเวณ area ของโล่งนี่ครับให้ขึ้นแบบนี้นะครับก็จะเรียก property ได้นะครับตรงนี้ก็เราสามารถที่จะเรียก racing ได้ครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นกดโอเคทีนี้เราก็สามารถที่จะ add ในเรื่องของ pure lint ไว้ใช้งานได้แล้วครับ